ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอได้รักฉันไหมตึก大家好新年快乐 สวัสดีปีใหม่จีนด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่จีนค่ะจุดประทัดตุ้งแช่ตะลุกตุ้งแช่ตะลุกตุ้งแช่พะโล้โป้งถึงตึงป๊อตึงป๊อตึงป๊อตึงพะโล้โป้งถึง แปะยิ้ม แปะยิ้ม ปีใหม่ ไป จุดบ่อยจังเลยเนาะ ลายหลัง จินเทียนแบบว่าร้ายเลยดิอันทรัมป์บอล ผู้ชายที่มาจากปะดามาจารลัทธิมานี ใช่ ประกอบไปด้วยหลาย ๆ คน โดยนำทีมจากเมนฉันเองก็คือพี่วีปินเกอร์บอกไอ้นี่ปินเกอร์ สงสารเขาว่า ทำไมล่ะบอกเคยอายมะ เขาปล่อยเพลงรักติดไซเรน เขาร้องเป็นภาษาไทยเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน แต่มีคนบอกว่านี่คือรักติดไซเรนค่ะ แล้วก็ส่งลิงก์มาให้ก็ยังไม่กล้าเปิดดูเหมือนกันไง ก่อนหน้านี้เขามาไทยประมาณ2 รอบ รอบแรกก็เหมือนมาแบบ ที่เขามีลูกกับนายกรัฐมนตรี ถูกต้อง ก็มาสานสัมพันธ์ไทยจีน อ่า ใช่ แล้วก็กลับไปสักพักหนึ่งก็เปิด กลับมาใหม่พร้อมกับแฟนมิทติ้ง แล้วก็มีร้องเพลงนี้ในแฟน แฟน มิ มี ต ที่ยู ด้วย เนียนมอ ใช่ที่เราไม่ได้ไปกัน คือจริงๆอ่ะปีเนี้ยไทยจีนอ่ะเขาตั้งใจมาก สร้างสัมพันธ์อันดีงามกัน ใช่ ก่อนที่จะมีข่าวไวรัสออกมา ๆ จริง ๆ มันจะแบบยิ่งใหญ่กว่าเนี้ย ใช่ แล้วโปรเจกต์นี้ก็คือตั้งใจทำออกมาเลย ให้แฟนๆชาวไทย แล้วเลขมันสวยไง นั่นแหละทุกคนก็ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ใส่แมสนะจ๊ะ อ่ะมาจ้ะตื่นเต้นอ่ะ เขาตั้งชื่อเพลงว่าอะไรอะเลิฟไซเลน อันนี้คือมีภาษาไทยด้วยอ่ะ หรอ ใช่ เหมือนมันตอบกูอะ แล้วสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามกันมาตั้งแต่ปรมาจารย์แล้วกลับมาดูคลิปนี้ อัปเดตชีวิตนิดนึง หนังนรกเลี้ยงหมาแล้วนะครับ อ๋อใช่ ใช่ เฮ้ย ต่อไป เป็นเมืองไทยเลยนะ ใช่ อ๋อ ก็คือแบบ ประมวลภาพ ง่ายๆว่าเขาแบบทำแคมเปญนี้ขึ้นมาเพื่อคนไทย หลับสาย ใจ แล้ว สั่นตุบอุ้ย เฮ้ย มีเอ็มวีเลยเหรอ โอ้ยไม่เสร็จหาบิ๊กเป้าคิดถึงวันหนึ่ง ยิ้มน่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ย บิ๊กเป้า เฮ้ย อุ้ยถ่ายที่ไทย เฮ้ย 的路，青春的世界表现撕掉，抛开地带， จี้หยาง 高大上要在，你让我期待。 เฮ้ยเป็น MV เลยอ่ะ อุ้ย 心底却 โอ้ 无 โห 处 ช่างสูงมากอาเย็นผู้ดีมาก 手，勇敢贴上了身为 โอ้ตายลูกเอ้ย ลูกเอ้ย 欢乐的春 โอ้ย น้องเนี่ย 从此 โอ้ยนี่ 幸福的宠爱。绽放的烟花与我们天洒下，心跳的 อุ้ยอู้ ว้าว ลูกนี้ หล่อมาก 我要见证彼此的大，快乐在连拍，热情在下载，另外节奏交战，全是我们要一块瞬间，因为你而精彩。 โอ้สีม่วงดีมาก 原来爱就是我们心跳微妙的节拍，而每一场一起 โอ้ยสีเขียวก็ดี สีสันดีมากเลยอ่ะ 想要为你 ช่างเช่าไว้มี 亮起来。原来爱就是我们心跳悸动的节拍，终于明白谁在心 โอ้ยชอบเซตสีมากเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ โอ้พ่อ คอสตูมนี้ ขาวมากพีขาวจนมือเป็นสีชมพูเลยอ่ะ เฮ้ยโอ้ตายเฮ้ยเต้นอ่ะ นา ดูจัดตัวเล็กอาเย็นน่ารักมากเลยอ่ะ วงเวียน อุ้ยน่ารัก เขาเอาเวลาไหนมาถ่ายวะที่สถานทูตปะเนี่ย ใช่ โหลดเยอะ คืออาเย็นน่ารักมากเลยอ่ะ ตัวเล็กมากเลย ดูดิ ดูชุดดิ กับปุกกับปิก ใช่ ไอ้เจ้าตัวเล็กตัวน้อยอ่ะ 落下你的瞬间，相信 โอ้โห
หม้อไฟใหญ่มาก ว่าจะไม่ทักเลยอะ 心跳的蓝点源遇到茶，在美丽中国成为佳话。我要见证彼此的大，快乐在旁。 วันเฉาเพิ่งเห็นวันเฉา เอา เพิ่งเห็นเนาะ มองแต่เมน เอา เพิ่งเห็นวันเฉา อุ้ยเขาประมูลภาพแฟนคลับมา อุ้ย ใครได้อยู่ในคลิปนี้กูตาย รู้สึกใกล้ชิดกันเลยอะ ใช่ ชอบความแบบมีชื่อจีนเข้ามาแล้วมีชื่อไทยด้วย แม่ให้อ่านด้วยว่าคนนี้ชื่ออะไร คือทำให้อ่ะ ใช่ โอ้ยตายทรงลุคนี้พีคดีมากเลยอะผมอะ 独宠你， โอ้ยจะมีอีพอกับเสียงพ่อไปวันเฉาน่ารัก โอ้โห มาก หม้อไฟใหญ่ปะ ชอบอันนี้ชอบมากตัวเล็กดีอะเสื้อดูตัวใหญ่ไปเลยอะลูก จบแล้วเหรอ ไววะ หวีปินคือแบบตาเกอมาก รีแคปบ้าง เมื่อกี้เหมือนเห็นหลาย ๆช็อตที่เรากรีดแล้วก็เซอร์ไพรส์กันนะ ตลาดนัดรถนี ตรงลานช้าง วัดพระแก้วลานช้างแต่ตอนนี้ไม่มีช้างแล้ว อยากวัดพระแจ้งคน อยากวัดแจ้ง อยาก วัดแจ้ง วัดโพ วัดพระแจ้ง เขาเป็นคนไทยอยู่ปะเนี่ย วัดอรุณวัดอรุณ เทอร์มินอลว่ะ 21 แล้วก็วนพุทเทศอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย อุ๊ย อุ้ยเมื่อกี้ ยืนหนึ่ง ก็ยังไม่ทิ้งคราบความเป็นแบบจีน เลิฟไซเลน ใจสั่น ใจสั่นตุ๊บตุ๊บ ใจสั่นตุบตุบนี่ เสื้อตัวใหญ่แล้วมันดีมากเลยนะ โอ้ตายแล้ว ตอนยิ้มคือตายไปเลย 一个心让梦的摇 อันนี้ก็ถ่ายที่ไทยนะ ไม่อันนี้ตรงอันนี้ตรง 的路，青春的世界标签撕掉， ชี้ทำไมอ่ะ 都抛开 เขาชี้ไปทางกู ชี้แล้วเขาทำอย่างนี้ ตาย เติ้นไปตาย 的世界标签撕掉，抛开。 เติ้นไปตายเนี่ยคนงามเมืองอี้อ่ะ ลำพัดปะ ใช่เออ ทรงจี้หยาง ก็ทำให้ผมรอคอยจะได้พบคุณ โอ้โห น้อง เจิ้งฝานซิง อยู่กับดอกไม้ ดีมาก สวย เลิศ ผู้ดี แพง 纯真小孩， โอ้ยดี ลูกกูดีมากหลี่ปอน 天空白， โอ้โหลูกกู 欢乐的欢乐的纯洁是 เนี่ยถ่ายที่สวนภูมิ ถ่ายที่สวนภูมิ แลนด์มาร์ค แลนด์มาร์ค ทุกวินาทีต้องมีค่า 不期待，其实 โอ้โห มาแป๊บเดียวแต่แบบ แต่ว่าคอสตูมนี้ 心跳的蓝点源 เปรียบเสมือนแสงสว่างของการเต้นของหัวใจ จนรู้สึกได้ถึงความอ่อนหวานนะ สะดุดสุดคือหม้อไฟ หม้อไฟเลิศ ใหญ่มาก ใช่ 快乐在连拍，热情在下载，恋爱节奏交谈全是 วันเสาร์อ่ะ 我的精彩。 โอ้ มึงเซตสีม่วงสวยจริง มันละมุนอ่ะ กูอยากอยู่ในเซตนี้เลยอ่ะ โอ้ กูว่ากู น่ารัก น่าจะ ดิ มันละมุนเหมือนเขา หน้าเราก็จะม่วงๆนะ ถ้าเราไปอยู่ในเซตเนี้ยสีชอบสีอะไรแบบนี้อะ เนี่ยชอบ สีคือดี ลูกคือเลิศ สีเขียวเลม เต็ อน ม น่ะ 10ไหม เอ คะ อ ดูน้องเลยดูน้องนั่งท่านี้คนเดียว น่ารักมากแล้วคือดูหน้าไปแล้วหน้าข้างคนอื่นกลายเป็นเด็กไปเลยอ่ะ ดูตัวเล็ก แล้วเขาจะอยู่ข้างๆวีปิน ใช่ตลอ ปิ ด นเกอร์ตลอด คนที่คอยปกป้องเขา ไม่ได้ชิปเลยเฮ้ยแต่แบบเธอถ้าแบบอ้างอิงจากปรมาจารย์ลัทธิมาน่ะ เป็นคู่เลยนะ ใช่ น้องชมพูก็คือคู่รักคู่เจ็บปวด ใช่ ในเมืองอี เมืองอีเป็น 2-3 EP ที่รันทดหัวใจ ใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูนะจ๊ะคนนี้ก็สำคัญนะอย่ามองนะ โอ้โห เต็ม 10ไม่หัก โอ้ เต็ม100ไม่หัก I love you so much my daddy เอาแต่ข้างบนเขียน
แพรวานะ แพรวาออนไลน์คำบอกรักจะไม่รู้สึกเดียวดายหรือว่างเปล่าอีกต่อไปแล้ว จะบอกแค่คุณคนเดียว เจมส์ 补充一个ดูน้องดิอ่ะไม่ให้กูรักได้ไงอ่ะก็กูชอบเด็กตัวเล็กๆมึงเข้าใจป้า เอา เข้าใจป้าเด็กไม่ใช่คนแก่ตัวเล็กพีคไม่ต้องจิ้นเฮงหยุดสายตาแบบนั้นไม่งั้นพวกมึงโดนทุบ ดักหมดเลยอ่ะ กับคำเร็วมากเป็นพลพงษ์เจ้าชุดแดงอุ้ยชอบประมุกเนี่ย น้อง ดา เนี่ วย น์โหลดหน่อย กูตาย กูตาย กูตายเลยมึงเห็นเสื้อตัวใหญ่นั้นไหมเห็นเสื้อตัวใหญ่ที่อยู่ในร่างของเจ้าตัวตามุกตามิเจ้าน้องของแม่ คือปีใหม่แหละ เนาะ เนาะ บอกรักในปีใหม่บอกรักกับคนที่คุณรักอวยพร กินเลี้ยงสังสรรค์อยู่กับคนที่เขารักแบบแฮปปี้นั่นนี่เอง ครอบครัวตั้งใจทำมาปีใหม่มาก ใช่วันตรุษจีนเลย เหมือนเวอร์ทัวร์ครั้งเนี้ยเขาเลือกไทยเป็นที่แรกมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ตั้งใจทำ MV นี้ขึ้นมาให้แบบว่า เป็นการเปิดศักราชแล้ว เอา นะ จริงนะจีนเนี่ยเสียดายมากเลยอะที่มาแบบมีกระแสแบบมีเรื่องไวรัสเข้ามาบอกเลยว่าปรมาจารย์ที่มาเป็นอะไรที่ทำให้จีนแบบเปรี้ยงมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย จีนมันกำลังเปิดตลาดอ่ะมันไม่น่ามาเจออะไรแบบเนี้ยก็จะฟิลป่ะมันก็เลยต้องชะลอเศรษฐกิจชะลอไปเลยอะ เนี่ยเจ้าน้องของแม่เธอดูความปุกปิกของเขาดิเอ้ย โซมินิฮาร์ดปันน้องเนี่ยคือแบบมีความสุขมากอ่ะ เหมือนแบบว่าชอบทำอะไรแบบนี้ น้องเนี่ยคือดุกดิกอ่ะ ชอบไอเดียนมากเลยอ่ะ อ่อนนุ่มอ่อนนุ่มเลิศ นั่งนาน คนถ่ายคือสติหลุดไปแล้วอ่ะ น่ารักจนสติหลุดอ่ะ ตอนแรกนี่ว่าเป็นเวที เฮ้ย เป็นพรมเฉย โอ้ยไอเดียนดีมาก อยากเอามาเลี้ยงที่บ้านเลยไอเดียนอ่ะ เป็นเหมือนกระต่ายน้อยอ่ะ บอกได้เลยว่า ใจสั่นตุ๊บตุ๊บ ใจสั่นตุบๆจริงๆใจเต้นตุบๆจริง ปีใหม่ปีนี้เนาะก็ขอให้ประเทศจีนกลับมาแข็งแรงเร็ว ให้กำลังใจประเทศจีนนะคะ แล้วก็ขอให้ตรุษจีนปีนี้รวมถึงตลอดทั้งปี 2020 เนี่ย ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ มีความสุขมากๆ เฮงๆ รวยๆ นะคะ สุขๆ สมหวังกันมากๆ ทั่วหน้าเลย ซินเจียยุย สินนี้ว่าใช่ อ่างเปาตัวไกล ๆสำหรับคอนเทนต์ปรมาจารย์ที่มานที่เรายังติดค้างกันอยู่ ก็เดี๋ยวจะทยอยเร็วๆนี้เลย เพราะว่าที่ผ่านมา ก็อย่างที่เห็นว่าช่วงปีใหม่เราต้องลงทันไทเดอะซีรีส์เนาะ ใช่ มันเป็นช่วงที่เรากำลังปั่นเพื่อให้ทุกอย่างมันทันกับเหตุการณ์ปัจจุบัน Special Edit EP 20 เนี่ยเหมือน ไม่รู้ว่าจะจบแบบเดิมหรือเปล่าต้องมารอติดตามดู เราก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าจะจบแบบเดิมไหม ฝากติดตามหนังหน้าโรงค่ะ ในทุกช่องทางค่ะ Facebook Twitter IG แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำคัญสุดๆไปเลยค่ะ คือกดกระดิ่งวันนี้พวกเรา4 คนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ใจเจียเสียเสีย新年快乐